สวัสดีจ้าวันนี้พาทุกคนมาที่น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะคะนี่กำลังเดินเข้ามาในน้ำตกเลยน้ำตกสวยมากก็คือสวยสะอาดบรรยากาศดีมากแล้วเราไปนี่ลมกำลังเย็นๆเลยนะช่วงเช้านะนี่แสงแดดตอนเช้าสวยไหมถ่ายรูปสวยนะทุกคนประมาณนี้มาเที่ยวกันเยอะๆได้จ้าน้ำตกเจ็ดสาวน้อยจ้า